มินจุนเธอยังอยู่บนเตียงอยู่อีกหรือได้เวลาตื่นแล้วนะนี่7:10แล้ว Minjun, are you still in bed? Time to get up. It's 7:10 already. แม่ครับผมรู้สึกเจ็บคอครับ Mom, I've got a sore throat. อะไรนะตายจริงลูกไอแล้วก็มีน้ำมูกไหลด้วยลูกเป็นหวัดแล้วล่ะมินจุน What? Oh no, you're coughing and you have a runny nose too. You've caught a cold, Minjun. ผมควรทำอย่างไรครับ What should I do? แม่ว่าลูกควรพักผ่อนที่บ้านดีกว่านะเดี๋ยวแม่โทรหาครูของหนูให้ I think you'd better rest at home. Let me call your teacher.